สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้จะมารีวิวรถถังกันสักหน่อยอีกเช่นเคยทุกคนนั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ ZTE 99นะครับ3นะเป็น I3 เป็น3ตัวเป็น I เป็นระดับ3นั่นเองนะครับคือมันเป็นรถเทียร์4นะครับแต่รุ่นของมันนั้น3ฮะ บางทีหลายๆคนอาจจะงงนะครับเจ้ารถคันนี้ครับเป็นรถถังหลักของจีนนะทุกคนซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวนะครับและเป็นรถถังที่อยู่ในกิจกรรมและหลายคนเนี่ยก็อาจจะสุ่มได้แล้วและหลายคนก็อาจจะยังสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาดูรายละเอียดแล้วก็มาดูขีดศักยภาพกันสักหน่อยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยถ้าได้มาแล้วสมควรจะอัพไหมก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่รีวิวก็จะรีวิวไปตามนั้นครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็นี่ครับสเตตัสกันหน่อยเมื่อเพื่อนๆอัปเกรดทุกสิ่งอย่างนะครับเต็มที่อยู่ในระดับมาร์ค3แล้วจะมีเลือดหรือความทนทานอยู่ที่ 65,000 นะครับ670กว่าความเร็วเดินหน้าเนี่ย 77.3 ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่ความเร็วถอยหลังครับโอ้โหอันนี้ต้องพิจารณาเลยนะ 27.3 แต่ก็ได้มาเพิ่มในส่วนของความเร็วในการหมุนตัวถังครับ50ก็ไม่ได้เยอะนะจริงๆแล้วความเร็วในการหมุนป้อมปืนครับ56ก็คือไม่ได้เยอะอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆค่อนข้างต่ำนี่ครับผมสำหรับการหมุนตัวถังหรือหมุนป้อมปืนแล้วก็ถอยหลังเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างครับอุปกรณ์นั้นมีมาให้อย่างครบครันแต่ที่น่าเสียดายไม่มีระบบป้องกันเชิงลุกนะทุกคนและกระสุนที่เลือกใช้เนี่ยคือมีให้เลือกใช้ไม่เยอะนะมีให้เลือกใช้ไม่เยอะนะครับมีกล้องเทอร์โมครับจับความร้อนสามารถมองศัตรูได้ในที่มืดแล้วก็ผ่านควันได้นี่ครับอย่างที่บอกนะครับมันไม่มีระบบป้องกันเชิงลุกนะทุกคนถ้าเจอขีปนาวุธหรือจรวดนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายอย่างมากเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของปืนกันบ้างครับป้อมปืนนั้นนะครับมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด125มิลลิเมตรครับนะมีปืนกลนะครับ 12.7 แล้วก็ 7.62 ติดมาด้วยกระสุนที่ผมใช้นี่ครับเป็นลูกเจาะเกราะนะครับ BT A4 นะครับ APF นะครับก็คือลูกเจาะเกราะนั่นเองนะครับเจาะเกราะได้700นะทุกคนแล้วก็ดาเมจพื้นฐานอยู่ที่ 15,000 หน่อยๆนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกับชิ้นส่วนเนี่ย 3,700 ความเร็วของกระสุนอยู่ที่ 1,700 ก็ไม่ได้เร็วมากนะทุกคนจริงๆรถถังหลักเนี่ยมันน่าจะเร็วสักประมาณ 1,900 หรือ 2,000 นะครับจะได้พุ่งปี๊ดไปหาศัตรูได้เลยกระสุนชนิดที่2ที่ผมใช้เป็นลูกฮิตครับ BT S8 นะครับไม่รู้ว่า S8 หรือ 58 นะครับอ่านยากนะครับตัวนี้เลยเป็นลูกฮิตฮะสามารถเจาะเกาะได้ 1,000 นะครับดาเมจอยู่ที่ 1,700 สร้างความเสียหายนะจากแรงระเบิดเนี่ย 6,100 แล้วก็สร้างความเสียหายกับชิ้นส่วนเนี่ย 6,100 เช่นเดียวกันนะครับความเร็วของกระสุนน้อยมาก 1,100 เรียกได้ว่าวิ่งช้ามากเลยนะครับส่วนลูกสุดท้ายครับนะในรุ่นมาร์ค3ลูกสีม่วงฮะเป็นลูกฮีทครับทุกคนเจาะเกาะ800ครับนะดาเมจ 13,000 แต่สร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนใน 4,000 ก็คือมันน้อยกว่าลูกมาร์ค3อีกนะลูกมาร์ค2อีกนะนะครับความเร็วกระสุนครับต่ำกว่าเยอะมากๆเลยไม่ใช้อะไรประมาณนี้โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกราะกันบ้างทุกคนคันนี้ถือว่าน่าสนใจสำหรับเกราะนะครับเกราะนั้นนะครับผมมีเกราะสีแดงเกราะปฏิกิริยานั่นเองนะครับผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับมีเกราะสีแดงอยู่ด้านหน้าแบบนี้เรียงซ้อนกันนะครับอยู่ด้านบนแล้วก็มีเกราะเหล็กครับอยู่ด้านล่างอีกทีนึงนี่ก็ถือว่าด้านหน้านั้นค่อนข้างแข็งแกร่งฮะแล้วก็มีเกราะสีม่วงครับเป็นเกราะนี่ฮะแบบนี้เลยเกาะรีดเนื้อผสมด้านข้างครับมีแผ่นยางป้องกันเอาไว้นะครับซับดาเมจส่วนหนึ่งนะทุกคนนี่ครับประมาณนี้เลยป้อมปืนครับด้านหน้าดูแข็งมากนะทุกคนมีเกาะปฏิกิริยานะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีเกาะเหล็กอยู่ด้วยนะนี่ฮะประมาณนี้ครับแตะให้ดูแบบนี้เลยนี่ครับก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเรื่องเกราะนะครับเรามาดูชิ้นส่วนสำคัญครับนี่จัดเรียงมาแบบนี้เลยแม่
คุ้นหน้าคุ้นตานะเลี้ยงแบบนี้ด้านหน้าครับเป็นถังเชื้อเพลิงคู่นะครับผมอาจจะทำให้ติดไฟง่ายนะครับแล้วก็ตรงกลางครับเป็นรางกระสุนสำคัญมากๆในส่วนของซอกคอฮะนี่มีชิ้นส่วนสีฟ้านะครับก็คือกลไกป้อมปืนนั่นเองนะก็จัดเรียงอุปกรณ์มาค่อนข้างดีฮะแต่ก็เสี่ยงกับไฟไหม้นิดนึงนะอะไรประมาณนี้ด้านหน้าค่อนข้างแข็งนะครับก็อาจจะไว้ใจได้เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นะครับจะเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างดาเมจจะโอเคไหมนี่ครับอะไรประมาณนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับเจ้า Z นะครับ ZTZ99 นี่ครับ3คือผมเล่นคันนี้แล้วนี่ครับนะอย่างที่รีวิวมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับว่าอำนาจการยิงหรือปืนใหญ่เนี่ย125มิลลิเมตรนะครับแต่เจาะเกราะเนี่ยแค่700ดาเมจพื้นฐานอยู่แถว15,000อะไรประมาณนี้นะครับเวลายิงเนี่ยบอกได้เลยว่าคือเวลาเล่นนะครับในระยะไกลๆนะครับยิงทำให้มันได้ดาเมจเนี่ยค่อนข้างมาตรฐานก็จริงแต่เราจะสังเกตได้เลยว่าลูกกระสุนเนี่ยมันเดินทางช้ามากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเล็งแบบเน้นๆนะว่าถึงมันจะเข้าเป้าหมายในจุดที่เราต้องการนะครับถ้าเกิดเรายิงระยะไกลแบบนี้ฮะค่อนข้างยิงได้ดีนะครับนะยิงในระยะไกลนี่คือยิงได้ดีส่วนระบบป้องกันนะครับไม่มีระบบป้องกันเชิงลุกอย่างที่บอกไปแต่ว่าเรื่องเกราะนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยเวลาโดนยิงสวนเข้ามาก็ทนได้พอสมควรเลยนะครับถือว่าเป็นรถถังที่ยืนสู้ได้นะครับหมุนตัวสู้พอสมควรเนี่ยได้นะครับนี่ฮะผมก็ยิงไกลๆให้ดูนี่ครับแบบนี้เลยนี่ฮะก็บอกก่อนนะครับว่าเป็นการเล่นกับบอทนะไม่ได้เล่นกับคนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเล่นกับคนอีกหรือเปล่าไปรังแกคนหรือเปล่าเปล่านะครับนะเล่นกับบอทครับงานนี้นะครับคันนี้เอาไปเล่นกับคนลองแล้วนี่ครับดูเหมือนจะไม่ไหวฮะนะครับดูเหมือนจะไม่ไหวเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรถขี่ปนาวุธเยอะทุกคนโดนรถขี่ปนาวุธหรือรถจรวดเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยคันนี้แตกเอาง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีระบบป้องกันคือเกี่ยวกับขีปนาวุธเลยแล้วก็เรื่องของแรงระเบิดนะครับถ้าโดนกระสุนฮีทเข้าไปเนี่ยถ้าโดนด้านข้างนี่โอ้โหค่อนข้างจะเจ็บเยอะนะครับสำหรับเจ้าZTZนี่ครับนี่ฮะยิง 20,000 ครับคือยิงแบบอัตโนมัติเนี่ยให้รถถังเนี่ยทำการจับเป้าหมายเองนี่ครับมองว่ายิงได้ดีมากๆแต่เวลาเราเลือกยิงตามเป้าผมอาจจะยิงไม่ถูกที่ก็ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอาจจะยิงไม่ถูกที่นะเวลาที่เราจับเป้าหมายหรือเล็งยิงเองโดยเฉพาะผมเนี่ยจะยิงแล้วได้คะแนนหรือได้ดาเมจค่อนข้างน้อยแต่ถ้าเป็นการจับเป้าหมายนะครับโดยอัตโนมัติหรือการยิงโดยรถถังเนี่ยก็ถือว่าทำดาเมจได้ดีจังหวะนี้นะครับยิงใส่รถที่เป็นยานเกราะต่อต้านอากาศยานนี่ครับที่มีระบบป้องกันประเภทแบบคล้ายๆแบบคอมโพสิตหรือไม่ก็ระบบป้องกันแรงระเบิดสังเกตได้เลยนะครับว่าดาเมจของเราเนี่ยไม่ถึง10,000เลยนะครับนี่ฮะพอใช้ลูกฮีทครับพอเปลี่ยนมาใช้ลูกฮีทที่มีอัตราการเจาะก่อสูงแรงระเบิดค่อนข้างดีก็ทำดาเมจ 7,000-8,000 นะครับสำหรับยานเกราะเล็กๆไอ้พวกยานเกราะพวกเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูดิรถถังเบาหรือยานเกราะนะครับที่มีเกราะนะครับเป็นคล้ายๆกับคอมโพสิตหรือเกราะรีดเนื้อผสมเนี่ยนะครับทำดาเมจได้ค่อนข้างน้อยนะเจ้าคันนี้อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกของผมเองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่ผมเล่นเนี่ยผมสังเกตดูนะครับเวลาใช้กระสุนฮีทได้ดาเมจน้อยมากนะครับไม่ว่าจะยิงรถถังหลักหรือจะยิงเป็นยานเกราะนะครับพอใช้ลูกเจาะเกราะนะครับบอกได้เลยว่าถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนื่องจากว่าโหลดเร็วด้วยอันนี้ตามลงไปยิงในน้ำเลยทุกคน ตามลงไปยิงในน้ำเนี่ยอยากรู้ครับนี่ฮะอยากรู้ครับว่ามันยังไงเห็นป่ะดาเมจส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 15,000 นานๆจะ 20,000 สักทีเวลาโดนจุดอ่อนซ้ำเข้าไปเนี่ยนานๆนะครับจะเห็น 20,000นี่ครับตัวส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 15,000 17,000ถ้าไม่เคยเห็น 18,000ไม่มีนะครับยิงไปเยอะมากนะครับแต่ก็อยู่ราวนั้นนี่ครับเพื่อนๆดูนะคือเวลาเราเล่นรถถังที่เป็นมาตรฐานแล้วคือรถถังหลักส่วนใหญ่มันจะหมุนป้อมปืนแล้วก็หมุนตัวถังเนี่ยตามเป้าหมายได้ค่อนข้างเร็วแต่คันนี้ฮะจะแอบช้านิดๆนะครับแอบช้านิดๆนะครับผมก็ต้องลองดูนะครับอันนี้บอกก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนนำมาเล่นให้ดูนะครับแล้วก็วิจารณ์ให้ฟังกันแบบนี้เลยถ้าเพื่อนๆเล่นได้เก่งกว่าผมหรือว่าถนัดกว่าผมเนี่ยก็อาจจะได้ผลดีกว่านี่ครับยิงเข้าไปเต็มๆแต่ดาเมจก็ยังอยู่แถวๆไม่กี่พันนะครับ
อันนี้ไม่เข้าอีกตั้งหากคือบางทีแอบหงุดหงิดอะนะครับเนี่ยเปรี้ยงบางทีแอบหงุดหงิดนะนี่ครับจังหวะเนี่ยมันต้องได้แล้วยิงตรงท้ายนี่ครับยิงตรงท้ายยิงด้านข้างเนี่ยดาเมจน่าจะสัก15,000แบบ15,000แบบคงที่อ่ะเวลาโดนจุดอ่อนเนี่ยก็จะสัก20,000หรือ17,000อะไรประมาณนี้แต่คันนี้ครับดาเมจเนี่ยส่วนใหญ่คงที่อยู่แถว15,000แล้วก็ถ้าจะต่ำก็ต่ำเลยอ่ะ6-7,000อะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องเกาะครับไว้ใจได้นะครับเกาะผมมั่นใจเลยว่าไว้ใจได้นะครับการโดนชนหรือการชนคู่ต่อสู้เราไม่ค่อยเจ็บนะครับเราโดนชนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจ็บสังเกตดูแล้วนะครับเราโดนชนจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าโดนยิงอัดด้านข้างบ่อยๆนี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้โดนยิงอัดด้านข้างนะอันนี้ยิงคล้ายๆจะเป็นมือคาว่าหรือเปล่าเนี่ยเห็นแวบๆนี่ฮะก็เรียกดาเมจได้ครับยิงเข้านะครับอยู่ที่15,000เรื่อยๆนะครับ15,000ยาวๆครับนี่ฮะเกาะด้านข้างแตกหมดแล้วนะด้านซ้ายนี่ครับแผ่นยางถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแผ่นยางนี่ฮะยิงสวนกลับไปเมื่อกี้ค่อนข้างแม่นยำครับยิงสวนกลับไปเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับเวลาจับเป้าอัตโนมัติยิงสวนกลับไปค่อนข้างแม่นยำโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้โดนจุดอ่อนเต็มครับได้ดาเมจเป็นตัวสีเหลืองซัดเข้าไปฮะ14,000ปืนกลไม่ต้องพูดถึงยิงไม่เข้าซัดเข้าไปตรงนี้ครับสวยๆกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ยิงโดนไหมไม่โดนแล้วไกลเกินถ้าโดนหรือเด้งออกก็ไม่แน่ใจนะครับไกลมากนี่ก็ความทนทานถือว่าได้นะครับความทนทานถือว่าได้นะครับการยิงก็บางทีแอบน้อยใจอ่ะเนี่ย7,000อ่ะทุกคนดูดิเสยเข้าไปแบบนี้ฮะสังเกตดูนะเราจะไม่ค่อยเจ็บนะครับโดนยิงด้านนี้ครับก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับดูป้อมปืนครับหมุนครับหมุนแบบจังหวะที่หมุนตัวถังนะครับป้อมปืนหมุนตามช้ามากนะครับอาจจะเป็นบางจังหวะนะครับอาจจะเป็นบางจังหวะคืออย่างที่บอกนะครับผมอาจจะยังใช้รถไม่คล่องก็เลยทำให้มันดูติดขัดนะเนี่ยยิงได้เรื่อยๆฮะนี่ฮะสังเกตดูนะเวลาเจอรถล้อยางนะครับจะยิงเข้าแถว7,000นะอาจจะเป็นเพราะกระสุนมันเขาเรียกว่าอาจจะทะลุไปเลยไม่โดนอะไรหรือเปล่านี่ครับ7,000นะทะลุไปเลยอ่ะนี่กระสุนฮิตนะทุกคนน่าจะทะลุไปเลยหรือเปล่าเปรี้ยงอย่างนี้ไม่รอดแน่นอนครับยิงไปยิงมาทำดาเมจได้เยอะเหมือนกันนะรู้สึกว่าจบเกมนี่ก็หลายแสนนี่ครับถึงจะยิงบอทก็เถอะนี่ฮะก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวช่วงท้ายครับจะยิงเครื่องบินให้ดูสักหน่อยนี่ครับเดี๋ยวช่วงท้ายมีเครื่องบินก็จะยิงดูสักหน่อยครับปืนกลที่ใช้ยิงเครื่องบินครับบอกเลยว่าอ่อนแอมากนี่ครับอ่อนแอมากครับยิงเครื่องบินนี่คงจะยิงกันนานนะกว่าจะตายนะครับอันนี้ยิงด้วยกระสุนฮีทจะเห็นชัดเจนเลยว่าลูกกระสุนโค้งมากเลยครับด้วยความเร็วที่ต่ำนี่ครับแต่พอเปลี่ยนเป็นกระสุนนี่ครับเปรี้ยงโดนไหมคราวนี้ชั่วเรียบร้อยครับพอเปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเกราะเนี่ยจะเร็วประมาณ1,700โอ้ยขอโทษทีฮะเกือบจะสำลักซะแล้วทุกคนพูดยาวนานครับน้ำลายไหลไม่ใช่นี่ครับยิงเครื่องบินคือยิงเครื่องบินเนี่ยได้ดาเมจน้อยมากๆและนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า ZTZ นี่ครับกลัวพูดผิดครับพูดมานานเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้เจ้า ZTZ นี่ครับ993นี่ครับผมเรียกสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะ ZTZ 993ไปเลยแล้วกันประมาณนี้ฮะเกราะโดยรวมดีอำนาจการยิงสำหรับผมแล้วรู้สึกว่ารุ่มๆดอนๆอันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับลักษณะการหมุนป้อมปืนตัวเลขของการหมุนป้อมปืนเทียบกับรถคันอื่นๆนะครับที่อยู่ในรุ่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น A-BAM X หรือเมื่อกี้ก็จะเป็น Leopard 2 Revolution นะครับคือตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่เวลาเราเอาไปใช้จริงเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะหมุนค่อนข้างช้านะทั้งที่มีอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมนะครับการหมุนอะไรประมาณนี้รู้ความรู้สึกของผมนะครับเป็นความรู้สึกของผมเองอาจจะใช้ไม่คล่องด้วยอะไรด้วยก็ลองพิจารณากันดูฮะนี่ครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ